ทุกคนคะสิ่งนี้ไม่ใช่ขนมค่ะแต่คือคอลลาเจนเจลลี่ผสมรังนกหรือว่า Bird Nest Collagen Jelly ค่ะตัวนี้ฝนชอบทานมากเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปชงคอลลาเจนให้ยุ่งยากเลยแค่ฉีกซองก็อร่อยได้เลยค่ะตัวนี้เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ 70,000 มิลลิกรัมจากญี่ปุ่นพรีเมียมผสมรังนกด้วยค่ะอร่อยกัดเคี้ยวเพลินไม่มีกลิ่นคาวค่ะตัวนี้จะช่วยบำรุงเล็บและกระดูกผิวผมช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นสามารถเผชิญมลภาวะต่างๆได้นานขึ้นอย่างเช่นออกแดดหรือว่าลดการแสบผิวลดผิวแดงต่างๆค่ะถือว่าเป็นพรีเมียมโปรดักต์ที่รวมสารอาหารที่ดีที่สุดไว้เลยค่ะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ Bird Nest Collagen Jelly ตามข้างบนนี้ได้เลยค่ะ